เอลซัลวาดอร์ประกาศสภาวะฉุกเฉินหลังเหตุแก๊งอาชญากรสังหาร62ศพในวันเดียวหลังการสังหารที่เกิดจากแก๊งอาชญากรท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายซานซัลวาดอร์ประเทศเอลซัลวาดอร์รัฐสภาได้อนุมัติคำร้องของประธานาธิบดีนายิบ บูเกเลให้ประกาศสภาวะฉุกเฉินในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ท่ามกลางการสังหารที่เกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรมีผู้เสียชีวิต14คนในวันศุกร์และ62คนเสียชีวิตในวันเสาร์ซึ่งเป็นระดับความรุนแรงที่ไม่เคยปรากฏมาเป็นเวลานานหลายปีเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วมีการฆาตกรรม79ครั้งตลอดเดือนกุมภาพันธ์บูเกเลประกาศคำร้องเมื่อวันเสาร์ในบัญชีโซเชียลมีเดียของเขาและสภาคองเกรสก็อนุมัติเมื่อวันอาทิตย์กฤษฎีกาจะระงับการรับประกันเสรีภาพในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญและคลายกฎการจับกุมเป็นเวลา30วันแต่สามารถขยายเวลาออกไปได้สภานิติบัญญัติของเอลซัลวาดอร์อนุมัติกฎหมายฉุกเฉินเมื่อวันอาทิตย์ที่27มีนาคมปี2022เพื่อจัดการกับอัตราการฆาตกรรมที่พุ่งสูงขึ้นมาตรการดังกล่าวมีขึ้นหลังจากตำรวจรายงานการฆาตกรรมทั้งหมด62คดีในวันเสาร์ทำให้เป็นวันที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบเกือบ30ปีหรือ3ทศวรรษเป็นความรุนแรงที่ขับเคลื่อนโดยแก๊ง MS-13 และ Barrio 18รัฐสภาอนุมัติสภาวะฉุกเฉินหลังจากเอลซัลวาดอร์กลายเป็นประเทศในอเมริกากลางที่มีบันทึกคดีฆาตกรรมที่มีส่วนเกี่ยวพันกับแก๊งหลาย10คดีภายในวันเดียวตำรวจระบุว่าการฆาตกรรม62ครั้งเมื่อวันเสาร์ทำให้เป็นช่วงเวลา24ชั่วโมงที่มีความรุนแรงมากที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามกลางเมืองในปี 1992การฆาตกรรมดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับแก๊งอันธพาลสุดเฉาโชว์ของประเทศซึ่งมีอำนาจควบคุมในย่านต่างๆหลายแห่งในเมืองหลวงกรมตำรวจแห่งชาติรายงานว่าพวกเขาจับผู้นำกลุ่มมาราซาวาทรูชาหรือ MS-13 ได้5คนตำรวจอ้างว่าพวกเขาเป็นผู้สั่งการในเหตุสังหารในช่วงสุดสัปดาห์รัฐสภาของเอลซัลวาดอร์ได้อนุมัติสภาวะฉุกเฉินที่ระงับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญบางส่วนในประเทศเป็นการชั่วคราวสิทธิตามรัฐธรรมนูญซึ่งรวมถึงเสรีภาพในการชุมนุมและสิทธิในการรับการคุ้มครองโดยรัฐจะถูกระงับเป็นเวลา30วันเพื่อให้การดำเนินงานมุ่งเป้าหมายไปที่กลุ่มอาชญากรนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นภายใต้ประกาศคำสั่งสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับใหม่มาตรการฉุกเฉินดังกล่าวจะนำไปสู่การจำกัดการชุมนุมอย่างเสรีนอกจากนี้ยังจะตัดสิทธิ์ในการรับทราบเหตุผลของการจับกุมหรือจับกุมโดยไม่ต้องมีหมายค้นและการเข้าถึงทนายความเมื่อถูกควบคุมตัวนอกเหนือจากอำนาจดังกล่าวยังอนุญาตให้มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยในเบื้องต้นโดยฝ่ายปกครองนานกว่า72ชั่วโมงซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นกว่าสภาวะปกติตามกฤษฎีกากองกำลังรักษาความปลอดภัยจะได้รับอนุญาตให้ตรวจสอบการสื่อสารหรือการดักฟังทางโทรศัพท์หลายชั่วโมงก่อนที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะลงมติลงคะแนนเพิ่มอำนาจซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลา30วันตำรวจกล่าวว่าหัวหน้าแก๊งมาราซาวาทูชาหรือ MS-13 4คนถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันสังหารทางการระบุว่าแก๊ง MS-13 และ Barrio 18
รวมถึงกลุ่มอื่นๆมีจำนวนสมาชิกราวๆ 70,000 คนและมีส่วนรับผิดชอบต่อคดีฆาตกรรมการขู่กันโชคและการขายยาเสพติดตำรวจกล่าวว่าเหตุน้องเลือดครั้งล่าสุดทำให้มีผู้เสียชีวิต12 รายในศูนย์กลางของเขตลาริเบตาดรวมถึงอีก9 รายในเมืองหลวงซานซาวาดอร์และทางตะวันตกของเขตอาฮัวชะปันส่วนการสังหารรายอื่นๆกระจายไปทั่วประเทศในปี 2015 เอลซัลวาดอร์ซึ่งมีประชากรประมาณ 6.5 ล้านคนมีสถิติการฆาตกรรม103 ครั้งต่อประชากร 100,000 คนซึ่งถือเป็นอัตราการฆาตกรรมที่สูงที่สุดในโลกปีที่แล้วประเทศที่เต็มไปด้วยอาชญากรแห่งนี้มีการบันทึกการฆาตกรรม 1,140 คดีซึ่งต่ำที่สุดในรอบ 30 ปีประเทศนี้มีการบันทึกการฆาตกรรม 1,140 ครั้งในปี 2021 เฉลี่ย 18 รายต่อประชากร 100,000 คนแต่ก็ลดจำนวนลงมากนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามกลางเมืองในปี 1992 สำหรับประชาชนส่วนใหญ่ชีวิตยังคงดำเนินไปตามปกติขอให้พระเจ้าอวยพรเราทุกคนประธานาธิบดีบูเกเรเขียนบนทวิตเตอร์นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่าเขากำลังสั่งการให้หัวหน้าเรือนจำของประเทศดำเนินการล็อกดาวน์ผู้ต้องขังที่เป็นสมาชิกแก๊งในห้องขังทันทีบูเกเรเขียนในบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ของเขาว่าเขากำลังสั่งให้หัวหน้าเรือนจำของประเทศดำเนินการปิดตายนักโทษในห้องขังทันทีตลอด 24 ชั่วโมงกฤษฎีกาสภาวะฉุกเฉินขั้นสูงสุดในเรือนจำที่มีการรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงสูงสุดทุกแห่งห้องขังทั้งหมดจะถูกปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าใครก็ตามจะไม่มีสิทธิ์ออกไปยังพื้นที่กลางแจ้งพวกเขาห้ามออกไปแม้แต่นอกชานของเรือนจำบูเกเรเขียนพร้อมเสริมข้อความถึงเหล่าสมาชิกแก๊งเพราะการกระทำของพวกนายตอนนี้เพื่อนร่วมห้องขังของนายจะไม่ได้เห็นแม้แต่แสงแดดของพระอาทิตย์ประธานาธิบดียังกล่าวอีกว่าการจัดการอาหารจะต้องใช้เหตุผลโดยบอกว่าเขาจะไม่ดึงงบประมาณจากโรงเรียนเพื่อเลี้ยงผู้ก่อการร้ายเหล่านี้โอซิริส ลูนารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและผู้อำนวยการทั่วไปของเปนาลเซนเตรสหรือศูนย์อาชญากรยืนยันคำสั่งเพิ่มเติมบนทวิตเตอร์ว่าพวกเขาจะทานอาหาร2 มื้อต่อวันและเมนูจะได้รับการแก้ไขให้มีราคาไม่แพงในเรือนจำความมั่นคงสูงสุดในขณะที่บูเกเรพยายามแสดงทัศนคติที่แข็งกร้าวต่ออาชญากรรมแก๊งที่มีอำนาจมหาศาลของประเทศได้พิสูจน์อำนาจในมือซึ่งเปรียบดังดาบสองคมสำหรับเขาเราอนุมัติระบบการปกครองข้อกำหนดสภาวะพิเศษกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดซึ่งจะช่วยให้รัฐบาลของเราสามารถปกป้องชีวิตของชาวซัลวาดอร์และเผชิญหน้ากับอาชญากรได้เออร์เนสโต กาสโตรประธานสภาคองเกรสกล่าวหลังการประชุมสมัยวิสามัญเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ในขณะที่เราต่อสู้กับอาชญากรตามท้องถนนเราต้องพยายามค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนจัดการหาเงินทุนที่มีส่วนในการสนับสนุนเหตุอาชญากรรมทางการของประเทศต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่และทหารทำงานและต้องปกป้องการปฏิบัติงานของพวกเขาจากข้อกล่าวหาขององค์กรระหว่างประเทศผู้ที่คอยปกป้องสมาชิกแก๊งเขากล่าวเสริมในถ้อยแถลงบนทวิตเตอร์เราทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อชาวเอลซัลวาดอร์เออร์เนสโต กาสโตรประธานสภานิติบัญญัติทวีตหลังจากประกาศกฤษฎีกาของรัฐบาลเราอนุมัติภาวะฉุกเฉินเพื่อให้รัฐบาลสามารถปกป้องชีวิตของชาวเอลซัลวาดอร์
และจัดการกับอาชญากรโดยตรงเอลซัลวาดอร์มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับกลุ่มแก๊งอาชญากรที่ต่อสู้กับกองกำลังความมั่นคงและในหมู่แก๊งอริของพวกเขาเพื่อควบคุมดินแดนและเส้นทางยาเสพติดทั่วทั้งอเมริกากลางประเทศเล็กๆในอเมริกากลางซึ่งมีขนาดพอๆกับรัฐแมสซาชูเซตส์เอลซัลวาดอร์เป็นผู้นำของโลกในเรื่องจำนวนคดีฆาตกรรมต่อจำนวนประชากรของประเทศเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันในระหว่างปี 2010 ประธานาธิบดีนายิบ บูเกเรได้ประกาศเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในปี 2019 เขาเข้ารับตำแหน่งในเดือนมิถุนายน ปี 2019 โดยได้รับการสนับสนุนในวงกว้างหลังจากให้คำมั่นว่าจะยืนหยัดต่อสู้กับแก๊งที่ก่อความรุนแรงในเอลซัลวาดอร์มานานหลายทศวรรษเขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะต่อสู้กับแก๊งอาชญากรและปรับปรุงความปลอดภัยบูเกเรกล่าวว่าการฆาตกรรมครั้งใหม่พุ่งสูงขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามอย่างหนักเพื่อลดเหตุอาชญากรรมในเดือนเมษายน ปี 2020 ในขณะที่ไวรัสโคโรนาแพร่ระบาดไปทั่วประเทศประธานาธิบดีบูเกเรได้ล็อกดาวน์เรือนจำตลอด 24 ชั่วโมงปิดตายสมาชิกแก๊งที่ถูกคุมขังหลังจากความรุนแรงในช่วงสุดสัปดาห์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 50 รายใน 3 วันจากเหตุทั่วประเทศเขาอนุญาตให้ตำรวจและกองทัพใช้กำลังสังหารสมาชิกแก๊งที่เขากล่าวว่าฉวยโอกาสจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเขาอ้างเหตุผลว่าการฆาตกรรมจำนวนมากได้รับคำสั่งจากหลังลูกกงและกล่าวว่านักโทษแก๊งคู่อริจะถูกขังรวมในห้องเดียวกันเพื่อพยายามตัดการติดต่อสื่อสารระหว่างพวกเขาตัวเลขแสดงให้เห็นว่าอัตราการฆาตกรรมลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ประธานาธิบดีบูเกเรเข้ารับตำแหน่งในปี 2019 แต่นักวิจารณ์กล่าวว่าฝ่ายบริหารของบูเกเรทำสิ่งที่เห็นได้ชัดด้วยกระบวนการที่นำไปสู่การถอยหลังของระบอบประชาธิปไตยเนื่องจากเขาพยายามรวมอำนาจควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการเข้าด้วยกันเราต้องเตือนชาวเอลซัลวาดอร์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้ที่ปกป้องอาชญากรพรรคอนุรักษ์นิยม The Conservative Arena Party ระบุในแถลงการณ์อย่างไรก็ตามฮวนปาปิเยจากกลุ่มรณรงค์ระหว่างประเทศ Human Rights Watch องค์กรสิทธิมนุษยชนทวีตว่ามาตรการดังกล่าวน่ากังวลอย่างยิ่งโดยเฉพาะในประเทศที่ไม่มีสถาบันการเมืองและองค์กรอิสระตามระบอบประชาธิปไตยในเดือนธันวาคมกระทรวงการคลังสหรัฐได้บังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่รัฐบาลเอลซัลวาดอร์2 รายโดยกล่าวหาว่าพวกเขากำลังเจรจากับ MS-13 และ Barrio 18 เพื่อพยายามบรรลุการพักรบเพื่อค้ำยันการสนับสนุนทางการเมืองรัฐบาลสหรัฐกล่าวหาว่าในระหว่างการเจรจาหัวหน้าแก๊งเห็นพ้องที่จะให้การสนับสนุนทางการเมืองแก่พรรค Nuevas Ideas ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลในการเลือกตั้งที่จะมาถึงสหรัฐชี้ว่า Nuevas Ideas ได้รับเสียงข้างมากถึง 2 ใน 3 ในการเลือกตั้งในปี 2021 รัฐบาลของเขายังถูกกล่าวหาว่าเป็นนายหน้าทำสัญญากับแก๊งหลักทั้งสองโดยเสนอให้สมาชิกแก๊งมีสภาพความเป็นอยู่ในคุกที่ดีขึ้นเงินและผลประโยชน์อื่นๆเพื่อแลกกับการลดอัตราการฆาตกรรมและให้การสนับสนุนการเลือกตั้งแก่พรรคของบูเกเรในการเลือกตั้งเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเป็นการอ้างอิงอย่างชัดเจนถึงรายงานเดือนธันวาคมโดยกระทรวงการคลังสหรัฐที่กล่าวว่ารัฐบาลของบูเกเรเจรจาอย่างลับๆเพื่อสงบศึกกับผู้นำของแก๊ง
นั่นขัดแย้งกับการปฏิเสธของบูเกเรและเพิ่มความตึงเครียดระหว่างสองประเทศสหรัฐยังกล่าวหาฝ่ายบริหารของบูเกเรในปี 2020 ว่าให้สิ่งจูงใจทางการเงินแก่แก๊งเพื่อรับประกันว่าเหตุการณ์ความรุนแรงของแก๊งและจำนวนการฆาตกรรมที่ได้รับการยืนยันยังคงอยู่ในระดับต่ำรัฐบาลสหรัฐกล่าวหาว่ารัฐบาลของบูเกเรสนับสนุนและให้สิทธิพิเศษต่างๆกับแก๊งเหล่านี้ด้วยผลประโยชน์ทางการเงินและสิทธิพิเศษสำหรับผู้นำที่ถูกคุมขังซึ่งรวมถึงโสเภณีและโทรศัพท์มือถือคำกล่าวหาที่กระทบบาดหัวใจของหนึ่งในความสำเร็จที่ได้รับการยกย่องสูงสุดในการทำงานของบูเกเรซึ่งก็คืออัตราการฆาตกรรมของประเทศที่ลดลงอย่างรวดเร็วในเวลานั้นบูเกเรปฏิเสธว่าฝ่ายบริหารของเขากำลังเจรจากับแก๊งต่างๆเขาเขียนบนทวิตเตอร์ว่าข้อกล่าวหาของรัฐบาลที่จัดหาโทรศัพท์มือถือโสเภณีและเงินให้กับแก๊งเป็นเรื่องที่โกหกอย่างเห็นได้ชัดประธานาธิบดีตอบโต้อย่างประชดประชันผ่านทวิตเตอร์ต่อข้อกล่าวหาโทรศัพท์มือถือและโสเภณีในเรือนจำเงินให้แก๊งเกิดขึ้นเมื่อไหร่พวกเขาไม่ได้ตรวจสอบวันที่ด้วยซ้ำพวกเขาจะโกหกอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ได้อย่างไรโดยไม่มีใครซักถามพวกเขาบูเกเรปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างรุนแรงเมื่อมีการรายงานในเดือนสิงหาคมปี 2020 โดยเว็บไซต์ข่าวท้องถิ่นเอลฟาโรในปี 2020 ฝ่ายบริหารของบูเกเรได้ให้สิ่งจูงใจทางการเงินแก่แก๊งชาวซาวาดอร์อย่าง MS-13 และ 18 Street Gang หรือ Barrio 18 เพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์ความรุนแรงจากแก๊งอันธพาลและจำนวนการฆาตกรรมที่ได้รับการยืนยันยังคงอยู่ในระดับต่ำแถลงการของกระทรวงการคลังสหรัฐระบุ ตลอดระยะเวลาดำเนินการจากการเจรจาลูน่าและมาโรกินส์หัวหน้าแก๊งตกลงที่จะให้การสนับสนุนทางการเมืองแก่พรรค Nuevas Ideas หรือ New Ideas Party ในการเลือกตั้งที่จะมาถึง New Ideas ของบูเกเรเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากในสภาการเปิดเผยดังกล่าวทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างบูเกเรและฝ่ายบริหารของโจไบเดนหลังจากที่สภาคองเกรสชุดใหม่ของเอลซัลวาดอร์ได้ถอดถอนอัยการสูงสุดและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญของศาลสูงสุดในเดือนพฤษภาคมรัฐบาลสหรัฐแสดงความเป็นห่วงต่อทิศทางของประเทศเอลซัลวาดอร์องค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา The U.S. Agency for International Development ประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลงความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐบาลในเอลซัลวาดอร์ไปยังองค์กรของเอกชนในขณะที่นักวิจารณ์กล่าวหาประธานาธิบดีชายวัย 40 ปีรายนี้ว่ามีแนวโน้มเป็นเผด็จการในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 บูเกเรส่งกองทหารติดอาวุธเข้าไปในสภาคองเกรสในขณะที่เขาเรียกร้องให้ฝ่ายนิติบัญญัติอนุมัติแผนของเขาในการกู้เงิน109 ล้านดอลลาร์เพื่อจัดการกับความรุนแรงของแก๊งและเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วศาลสูงสุดของเอลซัลวาดอร์ตัดสินให้ประธานาธิบดีสามารถดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้2 วาระปูทางให้บูเกเรลงสมัครรับเลือกตั้งในปี 2024 ผู้พิพากษาสูงสุดได้รับการแต่งตั้งในเดือนพฤษภาคม 2021 โดยสภาคองเกรสเอลซัลวาดอร์ที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่ของประเทศซึ่งปกครองโดยพรรคของบูเกเรหลังจากฝ่ายนิติบัญญัติปลดผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญและอัยการสูงสุดออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนมิถุนายนอัยการสูงสุดคนใหม่ของเอลซัลวาดอร์ประกาศว่ารัฐบาลกำลังยกเลิกภารกิจต่อต้านการทุจริต
ขององค์กรรัฐบาลสหรัฐในประเทศอเมริกากลางแม้ว่าการฆาตกรรมจะลดลงตั้งแต่บูเกเรขึ้นครองอำนาจแต่การสังหารก็เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาบูเกเรกล่าวในวันอาทิตย์ว่ามาตรการจะดำเนินการโดยสถาบันที่เกี่ยวข้องเมื่อจำเป็นเท่านั้นชีวิตจะดำเนินไปอย่างปกติสำหรับประชาชนส่วนใหญ่เขากล่าวในทวีตกฎหมายดังกล่าวได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ67เสียงตามข้อมูลที่ถูกทวีตโดยบัญชีอย่างเป็นทางการของสภานิติบัญญัติสมาชิก17คนงดออกเสียงหรือไม่เห็นด้วยบูเกเรได้รับความนิยมอย่างสูงเขาก้าวเข้าสู่สุญญากาศทางการเมืองทิ้งไว้ซึ่งความเสื่อมเสียและสภาวะหมดความเชื่อถือให้กับพรรคการเมืองแบบดั้งเดิมทั้งจากพรรคฝ่ายซ้ายคอมมิวนิสต์และฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยม